ลูกชายของพญาเมืองไตได้ยินคนซาลือกันว่านางอ่อนอ่ำมีรูปโฉมที่สวยสดงดงามเหมือนดังนางฟ้านางสวรรค์ลงมาจุติบนโลกมนุษย์จึงสร้างให้เสนาอามาตย์ทั้งหลายพากันห่างหากาเกียมเข้าของสร้างม้างัวควายสร้อยแหวนเงินทองจำนวนหลายพร้อมทั้งขันหมากขันผูเพื่อจะไปสู่ขอนางในที่สุดทุกคนก็อ่อนเพลียและลับไหลเมื่อนั้นลูกชายของพญาเมืองใต้ได้โอกาสจึงเฝ้าเข้าไปลักเอานางอ่อนอ่ำขึ้นเหือลองน้ำหนีไปพอมันย่างเข้ามาใกล้ๆก็แนมเห็นต้นกล้วยกับต้นอ้อยที่ทั้งสามวางเอาไว้มันจึงเดงวงเข้าไปจับกินแต่ย้อนความบ่ระวังกำลังกินอย่างแซ่บนัวอยู่นั้นเรื่องเล่าตำนานเมืองเวียงภูคาเมืองเวียงภูคาเป็นเมืองหนึ่งที่มีความสวยงามมีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นและยังมีหลากหลายชนเผ่าอาศัยอยู่ร่วมกันเช่นเผ่าขมุเผ่าอาคาเผ่ามูเซอร์เผ่ามงเผ่าล้าลุงและเผ่าอื่นๆเมืองเวียงภูคาเป็นเมืองที่ตั้งอยู่เขตภูดอยทางตอนใต้ของแขวงหลวงน้ำทาห่างจากเทศบาลแขวง60 กิโลเมตรซึ่งในตำนานของเมืองเวียงภูคานี้ก็มีหลายคนได้เล่าขานแตกต่างกันออกไปแต่ละคนก็มีเหตุผลการเล่าของภายลาวบางคนก็ว่าชื่อเวียงภูคาแม้นได้มาจากเวียงภูคาหมายถึงเมืองค่อยบางคนก็ว่าแม้นได้มาจากพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อโกธัญญะที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียเพื่อนำเอาศาสนาพุทธมาเผยแผ่ในแถบแหลมอินโดจีนเมื่อมาฮอดเมืองนี้พราหมณ์ผู้นั้นได้เอาหญ้าคามาห้องนางสันเข้าด้วยเหตุนั้นจึงห้องเมืองนี้ว่าเมืองปู่ขาดนนานมาคำว่านั่นก็ผันเปลี่ยนเพี้ยนกลายมาเป็นเวียงภูขาบ่ว่าจะมีหลายคนเราแตกต่างกันแนวใดก็ตามแต่มีจุดประสงค์เดียวกันนั้นก็คือการค้นคว้าหาแหล่งที่มาของชื่อเวียงภูขานั่นเองซึ่งในตำนานที่อาจเป็นไปได้ถูกเล่าขานกันมาว่าปางก่อนดนนานมาแล้วมีลูกสาวของพญาแห่งเมืองอูเหนือชื่อนางออนอ่ำนางเป็นลูกสาวเดียวและเป็นหญิงที่สวยสดงดงามที่สุดในยุคสมัยนั้นแต่ละวันก็ได้มีองค์ชายของบรรดาหัวเมืองต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงได้เข้ามาถวายเครื่องบรรณาการเพื่อหมายปองอยากได้นางไปเป็นเมียอยู่บ่เว้นวันแต่พญาเมืองอูเหนือก็บ่ยอมยกลูกสาวให้ผู้ใดง่ายๆมาวันหนึ่งลูกชายของพญาเมืองไตได้ยินคนซาลือกันว่านางอ่อนอ่ำมีรูปโฉมที่สวยสดงดงามเหมือนดังนางฟ้านางสวรรค์ลงมาจุติบนโลกมนุษย์เมื่อองค์ชายได้ยินแบบนั้นก็กินบ่ได้นอนบ่หลับเพราะอยากรู้อยากเห็นอยากได้นางมาเป็นคู่ครองจึงตัดสินใจเข้าไปกราบทูลพ่อแม่พญาเมืองผู้เป็นพ่อก็บ่สร้างจะคัดใจลูกชายจึงสร้างให้เสนาอามาตย์ทั้งหลายพากันห่างหากาเกียมเข้าของสร้างม้างัวควายสร้อยแหวนเงินทองจำนวนหลายพร้อมทั้งขันหมากขันผูเพื่อจะไปสู่ขอนางจากนั้นก็ได้เคลื่อนย้ายขบวนออกจากวังมุ่งหน้าไปยังเมืองอูเหนือในการเดินทางแม้นใช้เวลาหลายวันหลายคืนหลายเดือนจึงจะมาถึงเมื่อเข้ามาฮอดเขตเมืองก่อนจะเข้าวังองค์ชายเมืองไต้ก็ได้สั่งให้ขบวนหยุดพักเช้าเอาแหงอยู่แถวนั้นเสียก่อนพวกเสนาอามาตย์ทั้งหลายต่างก็พากันปลุกตู้ปลุกพามขึ้นแล้วก็พักผ่อนพอหงเช้าวันใหม่มา
องค์ซ้ายก็ได้เขียนสารมอบให้เสนาอามาตย์ชั้นผู้ใหญ่เข้าไปกราบทูลขอเอานางออนอำแต่เมื่อพญาเมืองอูเหนือได้อ่านสารนั้นแล้วก็ตอบปฏิเสธบ่ยอมยกลูกสาวให้เมื่อเป็นเช่นนั้นองค์ซ้ายเมืองใต้จึงออกอุบายเพื่อจะเอานางมาเป็นเมียให้ได้องค์ซ้ายได้สั่งให้เสนาอามาตย์ทั้งหลายของตนจัดพิธีคบงานลิ้นกินอย่างมวลซื่นซึ่งมีเหล้ายาปาปิ้งและอาหารการกินก็หลากหลายอย่างจากนั้นก็ได้เชิญเอาพญาเมืองอูเหนือพร้อมด้วยเสนาอามาตย์และทหารที่เฝ้าประตูเมืองมาร่วมกินน้ำกันพวกเสนาอามาตย์ทั้งสองฝ่ายต่างก็พากันลิ้นกินย่องใยกันอย่างมวลซื่นจนถึง7 วัน 7 คืนในที่สุดทุกคนก็อ่อนเพลียและหลับไหลเมื่อนั้นลูกชายของพญาเมืองใต้ได้โอกาสจึงเฝ้าเข้าไปลักเอานางออนอำขึ้นเหือลองน้ำหนีไปพอหงเศร้ามาพญาเมืองอูเหนือก็ได้ฮู้ข่าวว่าลูกสาวของตนถูกองค์ชายเมืองใต้ลักพาตัวไปพระองค์ก็โมโหโกรธแค้นหลายจึงสั่งให้ทหารออกตามล่าทันทีผ่านไป2-3 วันและแล้วขบวนพลทหารของพญาเมืองอูเหนือก็ได้ตามไปทันที่กลางป่าแห่งหนึ่งทั้งสองฝ่ายก็เข้าปะทะโจมตีลบล้าฆ่าฟันกันเกิดขึ้นแต่ย้อนกำลังพลทหารของพญาเมืองอูเหนือหลายกว่าจึงได้เอาชนะเฮ็ดให้กองทัพขององค์ซ้ายแตกหนีไปคนละทิศละทางองค์ซ้ายเมืองใต้ก็ได้บังคับเอานางออนอำลบหนีไปนำพวกเขาทั้งสองก็เดินทางข้ามน้ำข้ามภูไปเรื่อยๆหลายวันหลายคืนผ่านไปห่างกายก็อิดเมื่อยโหยแหงในใจของนางออนอำก็บ่ได้คิดจะหักกับองค์ซ้ายเมืองใต้แต่อย่างใดเลยแต่ที่เดินทางมานำก็ย้อนว่าจำเป็นเพราะถูกล้าวบังคับจึงหาโอกาสหนีอยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งในขณะที่องค์ซ้ายกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่นั้นนางได้โอกาสก็รีบเฝ้าลักหนีไปอย่างไววานางเลาะเลียบขึ้นไปตามสายน้ำแห่งหนึ่งเพราะคิดว่าตามแคมแม่น้ำต้องพบหมู่บ้านคนอาศัยอยู่แน่นอนเพื่อจะได้ขอกินข้าวกินน้ำพักเช้าเอาแห้งแต่แล้วนางก็เริ่มหมดหวังเพราะเหลียวไปทางใดก็เต็มแต่ภูผาป่าไม้บ่มีวี่แววจะมีบ้านคนจักหลังเลยนางเดินไปเรื่อยๆอดหิวบ่ได้กินอย่างมาหลายวันเฮ็ดให้ร่างกายที่เคยสวยงามก็เริ่มจอยผอมลาเหลืองลงไปสักไซเสื้อผ้าก็ขาดเหี่ยนนางได้แต่ซอกหาหมากไม้ปลากินต่างข้าวพอประทังชีวิตไปวันๆตกกลางคืนมาก็อาศัยลี้นอนอยู่ในถ้ำหรือโกนกกไม้ใหญ่เพื่อลบหลีกจากพวกสัตว์ร้ายทั้งหลายในป่ามีวันหนึ่งนายพรานแห่งบ้านภูหลันไปซอกหาลาเนื้อก็ได้มาพบกับนางกำลังนอนหนาวสั่นอยู่ในถ้ำจึงถามขึ้นว่าลูกเป็นอย่างเจ้าจึงมานอนอยู่กลางป่าผู้เดียวแบบนี้ลูกเป็นไผมาแต่ทางใดนางอ่อนอ่ำก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดสู่ฟังเมื่อนายพรานได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกสงสารหลายจึงขาดอาสาจะพานางไปส่งถึงบ้านถึงเมืองแต่นางก็บ่ยอมกลับเพราะอายภัยฟ้าราษฎรกลับไปก็จะถูกพวกเขาติฉินนินทาเอาซื่อๆนางจึงขอนับถือนายพรานเป็นพ่อและขอไปอยู่เฮือนเป็นลูกเมื่อนางประสงค์เช่นนั้นนายพรานก็บ่คัดขีนพานางไปอยู่นำและก็หักนางเหมือนกับลูกในไส้ของตนคนหนึ่งหลายวันผ่านไปนางออนอ่ำก็ได้พักอาศัยอยู่ที่เฮือนของนายพรานชาวบ้านทุกคนต่างก็พากันหักนางเหมือนกับคนในบ้านเดียวกันอย่างแท้จริงมีวันหนึ่งนางได้ไปนั่งเล่นอยู่เทิงจอมภูหลันแล้วเหลียวมองลงไปด้านลุงก็เห็นต้นไม้ใบหญ้าเขียวงามทั้งเป็นพื้นที่ราบเพียงกว้างขวางดีและเหมาะสมตั้งเป็นบอนอยู่อาศัยนางจึงอยากลงไปสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่นั้นพอตกแรงค่ำมาหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนางออนอ่ำก็เว้ากับพ่อนายพรานว่าพ่อเป็นอย่างชาวบ้านภูหลันเฮาจึงบ่ลงไปอยู่ลุมบอนที่ราบเพียงทงกว้างนั้นนายพรานก็เว้าสู่นางฟังว่าลูกอยู่บอนนั้นมันอันตรายหลายและบ่มีไผกล้าเข้าไปสร้างอยู่ทำกินในที่แห่งนั้นดอก
เพราะว่ามันมีสัตว์ร้ายคอยจะเอาชีวิตผู้คนที่ล่วงล้ำเข้าไปในเขตแดนของมันในนั้นมีทั้งช้างป่าโหดงูยักษ์ใหญ่และเสือสมิงร้ายเมื่อนางได้ฟังสิ่งนั้นก็เลยเว้าตอนนายพรานว่าลูกขอให้พ่อไปเป่าประกาศแต่ละบ้านแต่ละเมืองให้ลูกเดถ้าหากไผสามารถกำจัดพวกสัตว์ร้ายเหล่านั้นได้ลูกก็จะตกลงแต่งงานอยู่กินกับคนนั้นเมื่อนายพรานได้ยินแนวนั้นก็เห็นดีนำแล้วแต่งให้ชาวบ้านแยกย้ายกันไปประกาศตามหาผู้กล้ามาปราบผ่านไปหลายบ้านหลายเมืองก็บ่มีไผกล้าเข้าไปปราบสัตว์ร้ายจำพวกนั้นเลยจักคนแต่พอไปถึงเมืองหนึ่งได้มีชาย3 คนออกมาขานอาสาไปปราบชายคนที่1ชื่อว่าแสนกลึนคนที่2หมื่นเกลาและคนที่3ชื่อหมื่นกลิ่นพวกเขาทั้ง3ต่างก็ล้วนแล้วแต่มีวิชาอาคมเก่งกล้าสามารถทั้งนั้นเมื่อผู้กล้าทั้ง3ได้มาฮอดบ้านผู้ลันพวกเขาก็พากันห่างหาก้าเกียมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วปรึกษากันว่าพวกเขาควรไปฆ่าสร้างป่าโหดเสียก่อนเพราะมันเป็นสัตว์ใหญ่และมีฤทธิ์เดชหลายกว่าตัวอื่นเมื่อตกลงกันเสร็จสิ้นแล้วพวกเขาก็เดินทางเข้าไปบอนที่สร้างอยู่แล้วเริ่มลงมือวางกับดักด้วยการเอาต้นกล้วยต้นอ้อยมากองกันให้หลายๆเพื่อเป็นเหยื่อล่อแล้วก็ไปจอบเบิงอยู่ใกล้ๆอีกคราวหนึ่งบ่ดนสร้างป่าโหดก็ได้กินของมนุษย์ที่ล่วงล้ำเข้ามาในถิ่นของมันจึงออกซอกค้นหาด้วยความโมโหพอมันย่างเข้ามาใกล้ๆก็แนมเห็นต้นกล้วยกับต้นอ้อยที่ทั้ง3วางเอาไว้มันจึงเดงวงเข้าไปจับกินแต่ย้อนความบ่ระวังกำลังกินอย่างแซ่บนัวอยู่นั้นหมื่นกลิ่นที่ลี่ซ่อนอยู่กองต้นกล้วยต้นอ้อยนั้นก็โผล่ออกมาใส่ดาบวิเศษตัดงวงของมันขาดครึ่งแล้วก็กระโดดเข้าไปฟันขาสร้างหายจนล้มลงหมื่นเกลาและแสนกลิ่นก็พากันเอาหอกแทงซ้ำจนตายคาทีในเมื่อกำจัดสร้างหายได้แล้วทั้ง3ก็มุ่งหน้าไปยังถ้ำซึ่งเป็นบ่อนอยู่ของเสือสมิงหายเมื่อไปฮอดพวกเขาก็แอบจอบซ้อมเบิงการไปการมาหากินของมันอยู่หลายวันหลายคืนจึงรู้ว่าเสือหายตัวนั้นมันจะออกซอกหากินเฉพาะแต่ตอนกลางคืนเท่านั้นส่วนกลางเว้นมันจะนอนพักผ่อนเมื่อฮู้แนวนั้นแล้วพวกเขาทั้ง3ก็เอาเสือกอาคมมาห่างเฮ็ดเป็นแห้วใส่ทางเข้าออกของมันพอตกกลางคืนเสือหายก็จะออกไปหากินเลยถือแห้วที่พวกเขาห่างเอาไว้มันดิ้นหนไปมาอย่างแหงแต่ดิ้นจังใดเสือกก็บ่ยอมหลุดทั้ง3ก็เข้าไปฆ่าเสือสมิงหายตัวนั้นอย่างง่ายดายเมื่อเสือหายตายแล้วพวกเขาก็พากันไปฆ่างูยักษ์ใหญ่ต่อทั้ง3ได้ซอกเอาขอนไม้มาเจาะเป็นหูพอหลวมตัวแล้วก็พากันห้ามท่อนไม้นั้นไปที่เขตของงูอยู่จากนั้นพวกเขาก็พากันเข้าไปลี้อยู่ในหูโกนไม้ที่เตรียมเอาไว้อยู่ต่อมาบ่ดนงูยักษ์ใหญ่ก็ได้กินสาบของคนที่บุกรุกเข้ามาในเขตของมันจึงออกค้นหาดมกินตามมาพอเห็นงูเลื้อยเข้ามาใกล้ๆพวกเขาทั้ง3ก็พากันเหน่งติงเฮ็ดให้ขอนไม้กิ้งไปกิ้งมาเมื่องูแนมเห็นก็คิดว่าแมนศัตรูจึงกระโดดเข้าไปเกี่ยวกอดหัดและทั้งกัดทั้งพ่นพิษใส่ขอนไม้นั้นอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ทั้ง3คนที่อยู่ในนั้นก็บ่ถูกบาดเจ็บแต่อย่างใดเลยในที่สุดพิษของงูก็หมดและอ่อนกำลังแห้งลงเมื่อได้โอกาสแนวนั้นทั้ง3ก็ออกจากขอนไม้แล้วเอาหอกเอาดาบฟันแทงใส่งูยักษ์ใหญ่จนตายคาทีเมื่อกำจัดสัตว์ร้ายทั้ง3สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพวกเขาก็เข้าไปหานางอ่อนอ่ำเพื่อจะได้นางมาเป็นเมียแต่นางก็บ่รู้ว่าจะตัดสินใจเลือกเอาผู้ใดดีจึงให้พวกเขาแข่งขันกันด้วยการตัดต้นไม้ใหญ่ในทงห้าเพียงนั้นมาสร้างบ้านแปลงเมืองให้แก่นางและชาวบ้านถ้าใครสามารถตัดไม้มาครบตามจำนวนและเวลานางก็จะแต่งงานอยู่กินกับคนนั้นแต่คนจะเข้าแข่งขันแท้ๆมีเพียง2 คนเท่านั้นคือหมื่นกลิ่นและหมื่นเกลา
ส่วนแสนกลึงขอยกเลิกบ่ลงแข่งย้อนว่าสมัครใจมาช่วยเหลือซื่อๆเพราะว่ามีลูกมีเมียอยู่บ้านแล้วแล้วขอแต่คำสามเส้นอ้อมหอบข้อเหนียงก็พอเมื่อถึงวันที่จะแข่งขันก็มีชาวบ้านหลายคนต่างก็พากันลังไหลมาล้อท่าเบิงอยู่ที่เดินศาลากว้างกลางหมู่บ้านพอถึงเวลาการแข่งขันก็เริ่มขึ้นมื่นกลิ่นและมื่นเกลาต่างก็พากันตั้งหน้าตั้งตาเข้าไปตัดต้นไม้ใหญ่แล้วแบกหามออกมากองไว้ที่เดินกลางหมู่บ้านทั้งสองคนก็สู้ซนลากดึงไม้มาเต็มทีทุกคนที่มาเฝ้าคอยเบิงก็พากันห้องเสียให้กำลังใจพวกเขาอยู่ตลอดทางและแล้วในที่สุดมื่นกลิ่นก็เอาชนะได้ครบตามจำนวนและเวลาผู้คนหลากหลายที่มาร่วมเป็นสักขีพยานต่างก็พากันห้องโหดีใจเสียงดังฟดสนั่นด้วยความยินดีเมื่อมื่นกลิ่นเป็นผู้ชนะจึงได้นางอ่อนอ่ำมาเป็นเมียตามที่ตกลงกันเอาไว้แล้วนางก็พาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านภูลันลงจากภูไปอยู่บอนฮาบเพียงนั้นพวกเขาก็พากันสร้างบ้านแปลงเหือนอยู่ที่นั้นเป็นต้นมาวันเวลาได้ผ่านไปหลายปีมื่นกลิ่นก็กลายเป็นปูส่วนนางอ่อนอ่ำก็ได้กลายเป็นยาผู้คนและบ้านเมืองก็นับมือนับเพิ่มขึ้นอย่างหลวงหลายจนกลายเป็นเมืองหนึ่งทุกคนจึงตั้งชื่อเมืองขึ้นว่าเมืองปูคาก็ย้อนว่าผู้คนทั้งหลายอยากระลึกถึงคุณงามความดีของพวกเขาทั้งสองก็คือมื่นกลิ่นและนางอ่อนอ่ำจึงพากันเว้าติดปากต่อกันมาว่าปูข่าญาไตซึ่งมื่นกลิ่นเป็นปูแต่แม่นเผาข่าส่วนนางอ่อนอ่ำเป็นญาแต่เป็นเผาไตเมื่อการเวลาผ่านมาดนนานคำว่าเมืองปูคาก็ผันเปลี่ยนเพี้ยนกลายมาเป็นปูขาหรือภูคานั่นเองอยู่ต่อมาฮอดสมัยข้าศึกพม่าชาวเมืองได้พากันสร้างคลองสร้างหลุมอ้อมรอบเมืองเอาไว้เพื่อป้องกันศัตรูและจากนั้นก็ได้มีการบูรณะซ่อมแปลงเมืองเวียงขึ้นใหม่ผู้คนก็เอาคำว่าเวียงมาเติมใส่ทั้งหน้าจึงกลายมาเป็นเมืองเวียงภูคาจนถึงปัจจุบันนี้แท้แล้วท่านเอ๋ยเป็นอะไรเดท่านผู้ชมเรื่องเล่าตำนานนี้ทางพวกเราได้ไปรวบรวมเอาจากการบอกเล่าปากต่อปากของชาวเมืองเวียงภูขามาบางส่วนเท่านั้นอาจจะเล่าได้บ่ทั่วถึงถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่หากท่านมักเรื่องเล่าดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราเด้อแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสบายดี